วมทุกเหตุผลที่ทำให้ Outlander PHEV คือคำตอบของรถไฟฟ้าในวันนี้เหตุผลที่ 1 Outlander PHEV คือรถที่ทำให้คุณประหยัดได้มากขึ้นเพราะสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ได้เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าที่แบตเตอรี่ขับเคลื่อนสามารถชาร์จไฟได้ให้คุณไปได้ไกลกว่าประหยัดพลังงานได้มากกว่าแถมยังดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยมากไปกว่านั้น Outlander PHEV เป็นรถที่มีเจเนเรเตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ช่วยเปลี่ยนกำลังของเครื่องยนต์เป็นไฟฟ้าไปจัดเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้เหตุผลที่ 2 Outlander PHEV คือรถที่ตอบโจทย์ได้ในทุกการใช้งานเพราะ Outlander PHEV มีเครื่องยนต์ที่สามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้มีแบตเตอรี่ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟฟ้าได้และยังสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันเหตุผลที่ 3 Outlander PHEV คือรถที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟเพราะสามารถชาร์จไฟได้ทั้งหมด 4 แบบที่ 1 ชาร์จแบบปกติด้วยไฟบ้านโดยการต่อ Industrial Plug หรือ Wallbox เต็มภายใน 4 ชั่วโมงแบบที่ 2 ชาร์จแบบเร็วที่ให้กำลังไฟถึง 80% ในเวลาแค่ 25 นาทีด้วยหัวชาร์จชาเดโมแบบที่ 3 ชาร์จแบบเซลฟ์ชาร์จที่สามารถชาร์จไฟเองได้ในขณะขับขี่หรือหยุดนิ่งและแบบที่ 4 ชาร์จผ่านระบบ Regenerative Braking ที่จะชาร์จไฟทุกครั้งที่มีการถอนคันเร่งหรือลงทางลาดชันและยังตั้งค่าความหน่วงได้จาก Paddle Shift บนพวงมาลัยเหตุผลที่ 4 Outlander PHEV คือรถไฟฟ้าที่ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ชีวิตเพราะ Outlander PHEV มาพร้อมกับฟังก์ชัน Power Outlet ที่คุณสามารถใช้ไฟจากตัวรถได้สูงสุด 1,500 วัตต์ไม่ว่าคุณจะต้องการพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือไว้ใช้สำหรับแคมปิ้งเหตุผลที่ 5 เพราะ Outlander PHEV คือรถไฟฟ้าที่ให้คุณได้มากกว่าเพราะซื้อ 1 คันได้ถึง 3 ระบบโหมดที่ 1 EV Drive Mode ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% เพียงอย่างเดียววิ่งได้ไกล 55 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จไร้เสียงรบกวนปราศจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ปล่อยมลพิษโหมดที่ 2 Series Hybrid Mode ขับเคลื่อนแบบไฮบริดเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์จะเริ่มทำงานเมื่อรถมีการเร่งความเร็วอย่างฉับพลันหรือขึ้นทางลาดชันโดยใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากเครื่องยนต์เมื่อแบตเตอรี่ขับเคลื่อนอยู่ในระดับต่ำทำให้รถสามารถขับเคลื่อนต่อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าได้และโหมดที่ 3 Parallel Hybrid Mode ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์โดยระบบจะทำงานเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงเมื่อรถต้องการกำลังในการเร่งแซงเพื่อตอบสนองทุกการขับขี่ได้อย่างทันท่วงทีซึ่งทั้ง 3 ระบบจะปรับเปลี่ยนการทำงานโดยอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่เหตุผลที่ 6 Outlander PHEV คือรถไฟฟ้าที่มั่นใจได้มากกว่าทุกการขับขี่เพราะ Outlander PHEV คือ SUV ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนไฟฟ้าคู่ที่ประสานการทำงานกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรช่วยเพิ่มความเร้าใจให้ทุกการขับขี่ตอบสนองการเร่งแซงได้อย่างเต็มกำลังและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ที่ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมกระจายแรงบิดผ่านมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลังเพื่อรักษาสมดุลและเสถียรภาพของรถให้มากที่สุดตามสภาพการขับขี่และเส้นทางที่คุณต้องเจอเหตุผลที่ 7 Outlander PHEV คือรถที่ทำให้คุณอุ่นใจในทุกเส้นทางเพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะรอบคันกับ Advanced Safety System 1. ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงด้วยเรดาร์ที่จะประเมินระยะห่างจากรถคันหน้าหรือคนเดินถนนด้านหน้าระบบจะทำการเตือนพร้อมช่วยชะลอความเร็วเมื่อมีความเสี่ยงที่จะเกิดการชน 2. ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติที่จะล็อกความเร็วให้คงที่ตามที่ตั้งไว้และตรวจจับรถคันหน้าและจะปรับลดหรือเพิ่มความเร็วโดยอัตโนมัติ 3. ระบบที่ช่วยปรับระดับไฟสูงต่ำอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่เมื่อมีแสงสว่างจากภายนอกไม่เพียงพอ 4.
ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด 5. ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา และระบบสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลนเมื่อเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลน ระบบจะส่งสัญญาณไฟเตือนบนกระจกมองข้างและจะกระพริบเมื่อมีรถที่อยู่ในจุดอับสายตา 6. ระบบสัญญาณเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอดเมื่อเรดาร์ด้านหลังตรวจพบรถคันอื่นเคลื่อนที่เข้ามา 7. กล้องมองภาพรอบคันประมวลผลแบบ 360 องศาผ่านกล้อง 4 ตำแหน่งรอบตัวรถ เหตุผลที่ 8 Outlander PHEV คือรถไฟฟ้าที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าบำรุงรักษา เพราะ Outlander PHEV คือรถที่มีระยะการเช็คนานถึง 20,000 กิโลเมตรหรือ 1 ปี และยังมีการรับประกันระบบ EV ทั้งหมดนานถึง 10 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแพ็กเกจบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และรับประกันคุณภาพตัวรถพร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปี เหตุผลที่ 9 Outlander PHEV คือรถไฟฟ้าที่รวมทุกข้อดีไว้ในคันเดียว เพราะ Outlander PHEV คือ Premium SUV ที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ และยังเป็นรถ PHEV ที่ทำให้คุณใช้ชีวิตสมาร์ททุกวันได้ โดยไม่ต้องง้อสถานีชาร์จไฟ และอีกหลากหลายข้อดีของทั้งรถ EV และรถน้ำมันที่รถไฟฟ้าคันอื่นให้คุณไม่ได้ และนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่คุณควรเลือก Outlander PHEV คำตอบของรถไฟฟ้าในวันนี้ Drive your ambition. Mitsubishi Motors.